สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Seek War 101 นะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการนำทีมกันบ้านที่เพื่อนๆเจอกันใน Seek War มาวิเคราะห์แมคานิกของทีมและแนะนำทีมสำหรับการเข้าตีรวมถึงวิธีการตีด้วยนะส่วนทีมกันบ้านในวันนี้ก็ยังคงเป็นบ้าน4 ดาวอีกเช่นเคยนะครับโดยทีมกันบ้านทีมนี้เนี่ยเพื่อนๆจะพบเห็นได้มากก่อนยุคที่หมวดแสงระบาดนะครับโดยทีมกันบ้านทีมนี้ประกอบไปด้วยพินไฟที่เป็นลีดมาพร้อมกับวูฟน้ำแล้วก็ตัวไฮไลท์เลยนะครับโอ้นี่มูฉะแสงก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ทีมกันบ้านกันนะครับต้องขอบคุณบ้านตัวอย่างจากพี่ริว 6 NOV ด้วยนะครับเรามาเริ่มดูรูนตัวแรกกันเลยพินไฟพี่ริวเลือกที่จะใส่เป็นรูน EX แล้วก็รูนวิวสแตทก็ตามภาพเลยควรทำต้านทาน100นะครับเพื่อที่จะได้ติดบัฟแดงยากๆตัวต่อมาวูฟน้ำพี่ริวเลือกที่จะใส่เป็นรูน EX แล้วก็รูนเดสทรอยนะครับสแตทก็ตามภาพเลยได้มาถึงตัวไฮไลท์ของเรานะครับโอ้นี่มูฉาแสงพี่ริวเลือกที่จะใส่เป็นรูน EX แล้วก็รูนเดสทรอยนะครับสแตทก็ตามภาพเลยซึ่งความน่ากลัวของคินคีเนี่ยอยู่ที่ตัวของ Passive Skill นะครับโดย Passive Skill ของโอนิมูฉาแสงก็คือเราจะไม่มีทางตีใส่มันติดคริติคอลนะครับผมและถ้าหากเป้าหมายโจมตีแล้วก็เราได้รับความเสียหายจากศัตรูน้อยกว่า 15% ของ Max HP สูงสุดเนี่ยจะทำการโจมตีสวนกลับเลยนะครับนี่นะครับคือความน่ากลัวของโอนิมูฉาแสงทีมตีทีมแรกที่ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือกุ้ยลมฟักทองลมแล้วก็ชาชาครับผมซึ่งเราจะใช้กุ้ยลมเป็นleader skill นะครับส่วนรูนของกุ้ยลมก็ใส่เป็น EX Destroy นะครับผมส่วนสแตทก็ตามภาพเลยนะครับเพื่อนๆเหตุผลที่ผมเลือกใช้กุ้ยลมนั่นก็เป็นเพราะว่าสกิล3ของกุ้ยลมเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่ติดคริติคอลเสมอนะครับโดยสกิล2และสกิล3ของกุ้ยลมเนี่ยมีเงื่อนไขในการใช้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ได้ถูกต้องตามเงื่อนไขเนี่ยเราก็จะได้ additional turn เพิ่มครับผมตัวต่อมาที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือฟักทองลมซึ่งจุดเด่นก็คือตัวนี้เนี่ยจะไม่มีทางก่อแตกนะครับแล้วก็จะสามารถสร้างบัฟโล่ให้กับเพื่อนๆร่วมทีมได้ครับผมสแตทก็ตามภาพเลยนะครับมาถึงตัวสุดท้ายกันนะครับตัวแท้งธาตุแสงจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากชาชารูนก็เป็นรูนโต้กลับ3ชุดครับผมแล้วก็ต้านทาน100สแตทก็ตามภาพเลยนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูการเล่นกันนะครับเราขอให้เพื่อนๆมาวิเคราะห์การตีธาตุของมอนแต่ละตัวกันก่อนซึ่งโอนิมูชะแสงเป็นมอนธาตุแสงต้องตีมอนธาตุมืดแน่นอนอยู่แล้วส่วนวูฟน้ำแพ้ธาตุลมซึ่งในสนามมีธาตุลมก็คือกุ้ยลมแล้วก็ฟักทองลมฉะนั้นวูฟน้ำจะไม่มีทางตี2ตัวนี้วูฟน้ำก็เลยต้องตีชาชาส่วนตัวของพินไฟเนี่ยเป็นมอนเตอร์ธาตุไฟจะตีมอนเตอร์ธาตุลมซึ่งก็จะสุ่มระหว่างกุ้ยลมและฟักทองลมจะไม่มีทางไปตีชาชาเด็ดขาดเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับผมเราจะเริ่มเก็บจากวูฟน้ำเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งสกิล3ของตัวกุ้ยลมเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แล้วก็เกรดฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดจนหมดเราจะได้ additional turn เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมเราพยายามใช้สกิล3เพื่อสลับ attack ของคินชิไว้นะครับมันจะได้ตีเบาๆที่เหลือก็พยายามเก็บวูฟน้ำครับตัวโอนิมูชาจะไม่มีทางตีตัวอื่นนะนอกจากชาชาแล้วก็เข้าวูฟน้ำให้ตายเลยนะครับสกิล3เกรดลดหมด additional สกิล2ของตัวกุ้ยลมเนี่ยเงื่อนไขก็คือถ้าเกิดเราใช้สกิล2แล้วเลือดฝั่งตรงข้ามลดน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเราจะได้ additional turn โอเคช่วยกุ้ยลมครับผมแนะนำให้เพื่อนๆหาจังหวะเก็บโอนิมูชะแสงตอนที่มอนเตอร์เหลือ2ตัวนะครับถ้าเกิดเรารีบเก็บพินไฟแล้วก็ทำให้เรา1-3โอนิมูชะแสงโอกาสการแพ้จะสูงขึ้นครับผมจากประสบการณ์
ผมแนะนำให้เพื่อนๆหาช่องเก็บตอนที่มอนเตอร์เหลือ2ตัวนะครับผมสกิล3เกรดไม่ลดก็คือไม่เข้าเงื่อนไขไม่ได้เทิร์นเพิ่มนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าทีมนี้เนี่ยมอนเตอร์ของเราแทบจะมีเกาะตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเกิดเราอยากได้เกาะเราก็เอาฟักทองลมเนี่ยไปตีโอนิมูชะแสงนะครับเราก็จะได้เกราะโอเคอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับผม3 ลุม 1สบายๆ easyและมาถึงทีมที่2ที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับผมนั่นก็คือทีมอนุบิสไฟแฟรี่น้ำอเวก2แล้วก็คาวเกิลครับผมซึ่งเป็นมอนเตอร์บ้านๆเพื่อนๆสามารถหากันได้ง่ายๆเลยนะครับต้องขอบคุณตัวอย่างรูนจากคุณจอร์จด้วยนะครับตัวแรกอนุบิสไฟคุณจอร์จเลือกที่จะใส่รูนเป็นรูน EX แล้วก็รูนวิวนะครับใช้เป็นลีดสปีดสแตทก็ตามภาพนี้เลยตัวที่2แฟรี่น้ำอเวก2คุณจอร์จเลือกที่จะใส่เป็นรูน EX แล้วก็รูนวิวนะครับสแตทก็ตามภาพเลยตัวสุดท้ายคุณจอร์จเลือกที่จะใส่เป็นรูน EX แล้วก็รูนโต้กลับครับในส่วนของ Cowgirl Accuracy 100ก็คือแม่นยำ100นะครับสแตทก็ตามภาพนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรีเพย์จากคุณจอร์จกันครับผมจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าถึงแม้ทรัพยากรที่เอามาใช้ในการตีของทีมนี้เนี่ยจะดูหาง่ายนะแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยอาจจะยากนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเราต้องดูเกรดแล้วก็คอยคุม CC ฝั่งตรงข้ามนะยังไงก็เพื่อนๆก็สามารถให้พี่ๆน้องๆในกิลด์ตั้งกันบ้านซีกประเภทนี้แล้วก็เข้าทดสอบเข้าลองซ้อมกันได้เลยนะครับผมซ้อมเยอะๆครับแล้วจะช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้นเรามาดูรีเพย์คุณจอร์จกันครับคุณจอร์จเหมือนจะพยายามเก็บพินไฟเป็นอันดับแรกนะครับวูบน้ำเปิดเกราะอนุบิสลมโอ้ยลมอะไรอะไฟโถเอ้ยหลับครับผมหลับใส่วูบน้ำEX โอเคตัวต่อมาก็เก็บวูบน้ำผม EX 1 ครั้ง EX 2 ครั้งว้าวเนี่ยครับเพื่อนๆต้องมีสตินะครับตอนเล่นซีกเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมต่อมาก็เก็บวูบน้ำเป็นเป้าต่อไปนะครับพยายามเก็บวูบน้ำหลับโอนิไว้ครับผมอันนี้มันเหมือนกับให้เป็นการฝึกให้เพื่อนๆเล่นทีม CC ด้วยนะครับเนี่ยแช่แล้วก็ลดเกรดเก็บวูบน้ำได้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมทีมนี้แล้วก็แช่ครับผมสกิล1แล้วก็เราก็ยิงลดเกรดเปิดเกาะเท่านี้โอนิมูชะก็ไม่ได้ขยับแล้วครับผมสบายeasy เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับ2ทีมตัวอย่างในวันนี้ที่ผมเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพื่อนๆชอบบ้างหรือเปล่าเอ่ยความเป็นจริงผมมีทีมที่จะมานำเสนอเพื่อนๆอีกหลายทีมด้วยกันนะครับแต่ด้วยข้อจำกัดด้านมอนสเตอร์ทำให้ผมก็เลยเลือก2ทีมที่เพื่อนๆสามารถหาได้ง่ายจากในวิดีโอนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับผมตัวไฮไลท์ของทีมนี้ก็คือกุ้ยมืดครับผมคาดว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่มีก็เลยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรเพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องแบงค์ยิ้มได้เลยครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย